เป็นเหตุการณ์พิเศษนิดนึงนะครับวันนี้เราได้ทุกคนก็ได้ทำบุญเรียบร้อยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับวันนี้เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งที่เป็นสิ่งพิเศษในวันพิเศษของวันนี้นะครับคือเป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับของคุณรุ่งนภาแวดล้อมนะครับคุณรุ่งนภาแวดล้อมนี่คือผู้ที่เป็นผู้จัดการของคุณพีเสด็จนะครับเป็นคนที่ประสานงานนำกฐินมาให้พวกเราปีที่แล้วทำให้วัดพุทธวิหารของเรานั้นเป็นรูปเป็นร่างมาจนถึงณวันนี้นะครับคนนี้คือคนที่อยู่เบื้องหลังในวันนี้ขอเชิญคุณรุ่งนภาข้างหน้านี้นิดหนึ่งนะครับวันนี้นะครับตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับเป็นคนที่ช่วยพุทธศาสนาช่วยให้เกิดเราครับวันนี้เป็นเกิดของคุณรุ่งนภานะครับอาจารย์นิดนึงครับ1 2 3ลาวซาสเลเดี๋ยวพระอาจารย์จะมีของฝากที่ระลึกให้คุณเอ๋ด้วยนะครับทีนี้พระอาจารย์เซอร์ไพรส์เราอีกทีนะครับเราเซอร์ไพรส์แล้วพระอาจารย์เซอร์ไพรส์เราอีกทีเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์นะครับก็ถ้าไม่ได้คุณเอ๋คนเล็กๆคนนี้นะครับที่ติดต่อประสานงานผู้ใหญ่ต่างๆปีที่แล้วทำให้กฐินพวกเราว่าทุกคนจริงนะครับที่พวกเราเป็นพี่น้องกับคุณพีมาก่อนนะครับครับคุณพีเลยนะครับได้มีของที่ระลึกให้ทั้งสองคนเลยนะครับไม่จะคิวได้ค่ะจะได้หน้าไม่ใช่จ้าแม่ค่ะเอวเล็กๆจ้าเดี๋ยวเอวกับนมัสการท่านมหาจำเริญแล้วก็พระอาจารย์ทุกท่านที่มาร่วมสืบทอดพระพุทธศาสนาวันนี้นะคะแล้วก็กราบสวัสดีแม่พี่ๆน้องๆที่มาในวันนี้สิ่งหนึ่งที่หนูศรัทธาในพระพุทธศาสนาเพราะว่าศาสนาทำให้เราเจริญได้จริงๆปาฏิหาริย์มีจริงศรัทธามีอยู่จริงและปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นได้จริงมันเกิดขึ้นแล้วก็แม่หรือพี่ๆคนไหนที่ทุกข์อยู่จงให้ศรัทธานะคะแล้วก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะวันนี้อบอุ่นมากพูดไม่ถูกเลยค่ะก็ขอบคุณมากๆสำหรับความเมตตาที่มีต่อพวกเรานะคะขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์นะครับแล้วก็คณะพระธรรมทูตทุกรูปนะครับที่สืบทอดพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็ไม่ได้จะพูดเลยร้องเพลงก็ได้ค่ะขอให้มีดวงตาทั้งทุกคนนะครับก็เป็นอะไรที่มันเป็นปาฏิหาริย์อย่างที่คุณเอ๋ว่าคำว่าปาฏิหาริย์ก็คือนำความสำเร็จมาให้ปาฏิหาริย์ในที่นี้หมายถึงนำความสำเร็จมาให้เมื่อ2 ปีที่แล้วคุณเอ๋ได้ไปคุณเอ๋บุญทีได้ไปทำวันเกิดที่วัดแล้วก็เชิญชวนมาสร้างวัดร่วมกันก็หายกันไปไม่นึกว่าปีที่แล้วจะกลับมาคุณเอ๋คุณทีก็กลับมาเมื่อปีที่แล้วกฐินพระราชทานมาปีนี้เราก็ไม่นึกว่าคุณเอ๋คุณทีจะกลับมาในขณะที่เราซื้อวัดใหม่เพิ่งซื้อวัดใหม่เมื่อวันที่9ที่ผ่านมานี่คือเขาเรียกว่าปาฏิหาริย์หมายถึงนำความสำเร็จมาให้ในขณะที่เราประสบผลสำเร็จทางคุณพีคุณเอ๋เขาก็ประสบผลสำเร็จ
วันนี้ไม่ต้องไปถามว่าจะเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่าแต่จะบอกว่าวันนี้คุณทีเป็นตัวแทนของคนดีเป็นตัวแทนของพุทธศาสนิกชนที่ดีหนึ่งคนแล้วก็ไม่ต้องถามว่าเพลงฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่าขึ้นไปถึง25 ล้านวิวได้ยังไงนั่นคือปาฏิหาริย์นำความสำเร็จมาให้วัดเราก็2 ปี 6 เดือนกับ9 วันนำความสำเร็จมาให้สำคัญเพราะฉะนั้นแฮปปี้แฮนดิ้งทั้ง2 วันก่อนโมทนาวันนี้ก็คือเป็นเป็นยาแฟ้ยาขอให้มีความสุขร่ำรวยสุขภาพดีสาธุเราคงจะได้พบกันอีกครั้งที่วัดหาดจ้าขอเสียงปรบมือให้คุณทีคุณเอ๋ญาติแท้เลยนะครับ ขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่อยู่ที่นี่ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมแรงร่วมใจมาทำบุญที่นี่นะครับอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีกับการสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับครอบครัวคุณมานะครับครอบครัวพี่บอยที่นอกจากเป็นพี่ชายที่ดีของพวกเราแล้วก็ยังเป็นถือว่าเป็นผู้นำแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องของคนไทยที่อยู่ที่นี่ช่วยกันชักชวนพี่น้องที่อยู่ในเนเธอร์แลนด์แล้วก็ทั้งในยุโรปเข้าวัดกันทำบุญกันนะครับขอบคุณพี่บอยมากๆครับผมส่วนอาจารย์ยิ่งกว่าขอบคุณนะครับ ก็กราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะครับที่เมตตาพวกเราพี่เสด็จเมตตาพวกเราชาวไทยที่อยู่ที่นี่นะครับให้พ้นขึ้นมาจากทุกข์ทั้งหลายนะครับใครที่ทุกข์ใจทุกข์กายอยู่ตอนนี้พระอาจารย์ก็สามารถผ่อนคลายแล้วก็ทำให้ทุกคนได้เป็นธรรมได้ส่วนหนึ่งก็ขอให้ต่อยอดต่อไปแล้วก็ขอให้ถึงธรรมกันทุกๆคนนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณที่อาจารย์อีกสักครั้งนะครับเพื่อที่จะบอกแทนคนไทยทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็คนไทยที่อยู่เมืองไทยนะครับที่อาจารย์ได้เป็นผู้นำนะครับแล้วก็ทำให้ได้มีวัดพุทธวิหารและก็มีที่แห่งใหม่นะครับขอให้อาจารย์จงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับผมขอบคุณครับ